เวลาเราอยู่ว่างๆนะมีเวลาว่างอย่างมานั่งรอฟังเทศอะไรอย่างเงี้ยอย่านั่งเปล่าๆเสียเวลามันเคยตัวนั่งไปหายใจไปรู้เนื้อรู้ตัวไปดีกว่านั่งเลื่อนลอยจิตนะมันมีธรรมชาติที่ไหลไปตามความเคยชินที่ผ่านมาเราปฏิบัติยากเนี่ยเราเคยชินที่จะหลงเคยชินที่จะขาดสตินะเราพยายามมาสร้างความเคยชินใหม่ทำอะไรก็คอยรู้สึกตัวนะจุดที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัตินั้นคือความรู้สึกตัวรู้สึกตัวไม่ได้ทำกรรมฐานไม่ได้กรรมฐานเป็นเรื่องการเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้กายเรียนรู้ใจถ้าเราลืมเนื้อลืมตัวมีกายเราก็ลืมมีใจเราก็ลืมทำกรรมฐานไม่ได้กรรมฐานนี่หมายถึงวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานก็ต้องทำด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวคนส่วนใหญ่อย่างนั่งสมาธินะนั่งแล้วก็เคลิ้มขาดสตินะถ้าขาดสติไม่มีความรู้สึกตัวไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยใช้ไม่ได้มันเป็นมิจฉาสมาธิน้อยคนนะที่จะรู้สึกตัวได้สมัยก่อนหลวงพ่อยังบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงบอกในโลกเนี้ยหาคนรู้สึกตัวได้เนี่ยหายากจริงๆมันมีแต่คนหลงเดี๋ยวก็หลงดูหลงฟังหลงดมกลิ่นหลงลิ้มรสหลงรู้สัมผัสทางกายหลงคิดนึกทางใจมันมีแต่หลงเมื่อในโลกมันมีแต่คนหลงคนที่ภาวนาจริงๆมีน้อยงั้นการที่จะภาวนาจนบรรลุมรรคผลได้นี่ยิ่งน้อยหนักเข้าไปอีกแต่ถ้าเรารู้สึกตัวได้นะเป็นจุดตั้งต้นเลยหลวงพ่อเคยสอนเพื่อนไว้นะเป็นตอนเป็นโยมได้จำนวน10 คนไปไหนก็นั่งรถตู้ไปด้วยกันเข้าไปหาครูบาอาจารย์เข้าไปถึงวัดครูบาอาจารย์บางทีท่านออกปากนะว่าไปรวมตัวกันมาได้ขนาดนี้ได้ยังไงพวกที่ไปนะไม่ใช่ว่าบรรลุมรรคผลอะไรหรอกแค่รู้สึกตัวได้ไม่ล่องลอยแล้วก็ไม่ได้นั่งเพ่งเอาไว้เคร่งเครียดไม่ทำ2 อย่างอันหนึ่งหลงไปอันหนึ่งเพ่งไว้เผลอกับเพ่งเป็นศัตรูสำคัญถ้าเรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะหายใจอยู่รู้สึกอยู่ยืนเดินนั่งนอนอยู่รู้สึกอยู่เคลื่อนไหวหยุดนิ่งรู้สึกอยู่เนี่ยคอยรู้สึกเรื่อยๆให้มันเคยชินที่จะรู้สึกไม่ใช่เคยชินที่จะหลงนี่พอเราเคยชินที่จะรู้สึกตัวแล้วจิตมันมีธรรมชาติไหลไปตามความเคยชินพอเราเคยชินที่จะรู้สึกตัวนะมันจะสามารถรู้สึกตัวได้โดยไม่เจตนารู้สึกตัวได้เองอย่างหลวงพ่อตั้งแต่เป็นโยมนะพยายามฝึกตัวเองหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้เรื่อยๆจะหลงไม่นานหลังๆยังเคยแซวพวกพระในวัดหลวงพ่อเลยว่า
ทำไงถึงจะหลงว่านะอยากหลงบ้างลืมไปแล้วว่าหลงเขาทำยังไงเพราะเราฝึกรู้สึกตัวมาตลอดจะหายใจก็รู้สึกจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็รู้สึกนะกระทั่งนอนหลับเนี่ยจะปวดจะเมื่อยตรงไหนก็รู้สึกจะพลิกซ้ายพลิกขวาก็รู้สึกแต่มันสั่งร่างกายไม่ได้ตอนที่หลับยังมันปวดอยู่เห็นร่างกายมันปวดใจไม่ได้ปวดนี่พอร่างกายมันปวดเนี่ยร่างกายมันขยับตัวมันพลิกไปเป็นกลไกของร่างกายนะมันทำงานด้วยไขสันหลังมั้งไม่ได้เจตนาทำหรอกร่างกายมันขยับไปได้เองหรือบางทีเราหลับอยู่นะเราลองสั่งให้ขยับมือมันสั่งร่างกายไม่ได้จิตมันรู้ตัวอยู่แต่มันก็สั่งร่างกายไม่ได้ดังนั้นตอนที่นอนหลับแต่ถามว่าเราขาดสติไหมมันก็ยังมีสติอยู่ช่วงที่ไม่มีสติคือช่วงที่จิตลงภวังค์จิตตกภวังค์ลงไปอยู่ในภพภูมิเดิมของจิตอยู่ในสภาพเดิมของจิตอย่าตกภวังค์พวกเราเคยสังเกตไหมเวลาเราฝันนะบางทีเราฝันในบรรยากาศที่ซ้ำๆเคยเป็นไหมฝันแล้วเวลาฝันนะมันจะรู้สึกเหมือนอยู่ตรงนี้ในสภาพที่คล้ายๆอย่างนี้บางคนฝันแล้วจะต้องวังเวงไปอยู่ในที่ที่มันวังเวงที่มันน่ากลัวอะไรเงี้ยบางคนฝันก็จะฝันไปอยู่ในที่สบายๆอะไรเงี้ยเนี่ยจิตมันทำงานนะภวังค์มันเคยชินยังไงสะสมมายังไงมันก็เป็นอย่างนั้นตัวภวังค์เป็นพื้นของจิตของเราตอนที่เราเกิดมานะเกิดมาด้วยจิตชนิดไหนนะตอนที่ลงภวังค์ไม่เป็นอย่างนั้นนะงั้นเราเลือกไม่ได้หรอกแต่ไม่ใช่ว่าจะต้องตายด้วยจิตแบบเดิมนะบางคนเรียนปริยัตินะบอกว่าจิตสามัญเนี่ยเหมือนกันปฏิสนธิจิตที่จิตเกิดภวังคจิตนะจิตที่ลงอยู่ในภพของจิตในภวังค์นะแล้วก็ตอนตายสุติจิตบอกสามัญเนี่ยเหมือนกันถ้าเรียนตื้นๆอย่างนี้นะมนุษย์จะไม่มีพัฒนาการเพราะตอนเกิดกับตอนตายมันจะเหมือนกันที่จริงมันเหมือนกันอย่างนี้ตายในชาติก่อนจิตยังไงเกิดในชาตินี้จิตก็อย่างนั้นภวังคจิตเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะแล้วพอเรามามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะเรามาสร้างคุณงามความดีหรือสร้างความชั่วนะสะสมของเราไปตอนจิตดวงสุดท้ายในชีวิตเนี้ยมันก็เป็นไปตามกรรมที่เราสะสมมานะไม่ใช่ว่าเกิดยังไงแล้วต้องตายดวงนั้นนะต้องบอกว่าตายยังไงก็เกิดดวงนั้นต้องอย่างนี้นะแต่ถ้าเราภาวนาจนถึงจุดที่จิตมันไม่ตายนะมันจะไม่มีจิตที่เกิดนั้นเราภาวนาไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งจะเป็นอย่างนั้นได้เวลานิพพานเนี่ยมันไม่ได้มีจิตที่ตายก็ไม่มีจิตที่เกิดฟังดูเหมือนยากแต่การลงมือปฏิบัติจริงไม่ได้ยากอะไรจิตของเราในขณะนี้เป็นยังไงคอยรู้สึกไปเรื่อยๆหัดรู้สึกนะหัดที่จะรู้สึกไม่ใช่หัดที่จะหลงมาฝึกความเคยชินใหม่ที่จะรู้สึกจิตใจเรามีความสุขก็รู้จิตใจเรามีความทุกข์ก็รู้จิตใจจะดีก็รู้นะจิตใจจะโลภจะโกรธจะหลงอะไรเงี้ยก็รู้
อย่างเวลาอยากฟังเทศน์อยากมาวัดเห็นเขาเปิดจองลงทะเบียนนะก็ลงบ้างตอนนั้นจิตเป็นกุศลอยากมาฟังธรรมพอถึงเวลาจะมาวัดจริงมันขี้เกียจตื่นนะเนี่ยอกุศลมันเกิดแล้วนี่ถ้าเราเคยฝึกของเราดีจิตเราเป็นกุศลเราก็รู้จิตมันขี้เกียจขี้คลานขึ้นมาเราก็รู้หัดรู้มันไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะเห็นว่าความรู้สึกทุกชนิดมันไม่ใช่จิตจิตเป็นคนรู้สึกแต่ความรู้สึกไม่ใช่จิตคนละอันกันงั้นเราฝึกมากๆนะเราจะเห็นนะจิตก็อันหนึ่งความรู้สึกก็อันหนึ่งจิตเป็นแค่คนรู้ส่วนความรู้สึกนั้นมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปจิตทำหน้าที่ธรรมชาติรู้เท่านั้นเองเนี่ยเราค่อยๆฝึกตัวเองนะจนจิตเราเป็นแค่คนดูอะไรมีอะไรให้ดูก็ดูอันนั้นแหละสิ่งที่ถูกดูถูกรู้นะเรียกว่าอารมณ์งั้นจิตกับอารมณ์เนี่ยเป็นของคู่กันมีจิตต้องมีอารมณ์มีอารมณ์ต้องมีจิตอารมณ์มีหลายอย่างอย่างบางทีใจมันคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้มันฝันเรื่องโน้นเรื่องนี้นะความคิดความฝันเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งนะเรื่องอารมณ์บัญญัติไม่ได้มีสภาวะธรรมรองรับใครเป็นคนรู้จิตก็เป็นคนรู้อารมณ์รูปธรรมนะก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้อย่างร่างกายเรานั่งอยู่เนี้ยรู้สึกไหมร่างกายนั่งอยู่ตอนเนี้ยรู้สึกได้ไหมยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้นั่งอยู่ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยลองสายหน้าสิสายรู้สึกไหมร่างกายมันสายหน้ายากไหมที่จะรู้สึกไม่ยากไม่กรรมฐานจริงๆไม่ใช่เรื่องยากเลยนะหลวงปู่ดูลนะท่านถึงบอกหลวงพ่อเลยประโยคแรกนะที่ท่านสอนหลวงพ่อเลยไปกราบท่านนะไปเรียนท่านว่าเมื่อวันที่6 กุมภาพันธ์ ปี 25นะหลายคนยังไม่เกิดบอกหลวงปู่ผมอยากปฏิบัติหลวงปู่นั่งเงียบๆไปนานนะเกือบชั่วโมงนะท่านลืมตามาท่านก็บอกเลยการปฏิบัตินั้นไม่ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองที่ท่านนั่งหลับตาเงียบๆนะท่านสอบประวัติหลวงพ่อท่านรู้ว่าหลวงพ่อนะไปอ่านพระไตรปิฎกมาอ่านมาหลายรอบเลยนะพระไตรปิฎกแต่จริงๆอ่านได้2 ปิฎกนะพระวินัยปิฎกกับพระสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกอ่านไม่รู้เรื่องนะอภิธรรมเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องมีอาจารย์อภิธรรมท่านหนึ่งนะท่านเคยพูดไว้บอกถ้าอยากมีปัญญาแตกฉานให้เรียนอภิธรรมอ่านอภิธรรมแต่ถ้าอยากพ้นทุกข์อยากได้มรรคผลนิพพานให้เรียนพระสูตรให้อ่านพระสูตรเพราะพระสูตรนี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนมนุษย์อย่างเรานี่แหละสอนจนบรรลุมรรคผลนิพพานไปเยอะแยะเลยนะไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรอย่างธรรมะที่หลวงพ่อสอนพวกเราเนี่ยไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเลยเนี่ยยังมีคนหนึ่งคันนะเก่าเนี่ยมันคันเรารู้ว่าคันอยากเการู้ว่าอยากลงมือเการู้ว่ากำลังเกาอยู่เนี่ยค่อยรู้สึกไปรู้สึกเป็นช็อตไปมีไหมกำลังรู้สึกคันมีไหมตอนเนี้ยใครรู้สึกคันมั้งลองนึกถึงในร่างกายมันจะมีเยอะเลยนะถ้าไม่นึกถึงบางทีไม่คันนะพอนึกถึงแล้วมันคันไปหมดเลยนะคันโน้นคันนี้เนี่ยพอมันรู้สึกคันนะมันอยากเกาเนี่ยรู้สึกคันนะมันอยู่ที่กายนะกายมันมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นเรารู้ว่ามันมีความรู้สึกคันเกิดขึ้นในร่างกายความรู้สึกคันไม่ใช่กายนะเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในกายเป็นเวทนาทางกายเป็นทุกขเวทนาพอมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นทางกายอยากให้หายอยากให้หายมีความอยากเกิดขึ้นก็เกิดการกระทำคือการเกานะนี่คนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่เคยฝึกที่จะรู้เนื้อรู้ตัวพอคันปุ๊บเกาปั๊บนะ
แล้วบอกว่าไม่คันเลย นั่งมาตั้งชั่วโมงแล้วไม่คันเลยความจริงคันแล้วไม่รู้สึกบ้างคันแล้วเกาไปเรียบร้อยแล้วบ้างไม่มีสติต่างหากนะถ้ามีสติอยู่เลยเห็นการทำงานนะเป็นช็อตเลยอย่างร่างกายนั่งอยู่ดีๆนะมันเกิดคันขึ้นมาเนี่ยร่างกายมีความเปลี่ยนแปลงแล้วมีความคันเกิดขึ้นพอมีความรู้สึกเกิดขึ้นในร่างกายมีเวทนาเกิดขึ้นนะใจก็ทำงานใจก็เกิดตัณหาอยากเกาอยากให้หายคันก็อยากเกาตอนที่เกานะก็มันใครเคยเกาตัวเองจนหนังถลอกบ้างมีไหมตอนเกานี่มันไหมมันใช่ไหมถลอกแล้วมันไหม ไม่มันละนะเนี่ยดูมันเป็นช็อตๆไปมันอยากเกาก็รู้นะมันเกาอยู่ก็รู้ถ้าเกายังมีสตินะหนังไม่ถลอกนะเกายังมีสติมันจะรู้ว่าแค่ไหนทำได้แค่ไหนทำไม่ได้ถ้าเกาจนหนังถลอกเนี่ยไม่มีสติหรอกในวัดก็มีแมวตัวหนึ่งนะมันถูกตัวอะไรกัดมันคันมากเลยมันเกาจนหนังนะเป็นแผลเต็มไปหมดเลยเนี่ยแค่เรื่องเก่านะยังทำกรรมฐานได้เลยงั้นกรรมฐานไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรหรอกเรื่องง่ายๆนะลองพยักหน้าสิพยักหน้ารู้สึกไหมร่างกายเคลื่อนไหวใครเป็นคนรู้ใจเป็นคนรู้ไม่ต้องหาว่าใจอยู่ตรงไหนไม่ต้องหานะแค่เห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวเท่านั้นมันมีใจเป็นคนรู้โดยอัตโนมัติแล้วอย่าไปหาว่าใจมันอยู่ตรงไหนหายังไงก็ไม่เจอหลวงปู่ดูลเคยสอนหลวงพ่อนะว่าอย่าใช้จิตแสวงหาจิตอีกกับหนึ่งก็ไม่เจอท่านสอนอย่างนี้มันไม่ต้องไปหามันแค่รู้ว่ามันมีอยู่นะแค่รู้ว่ามันมีอยู่ยิ้มซิลองยิ้มหวานๆอยู่ในแมสก็ยิ้มได้ลองยิ้มดูนะยิ้มรู้สึกไหมร่างกายยิ้มต้องถอดแมสออกมาส่องกระจกไหมถึงจะรู้ไม่จำเป็นรู้ด้วยความรู้สึกนะรู้ด้วยความรู้สึกเอาเนี่ยรู้สึกไปงั้นเราพยายามให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนะจะทำอะไรก็ทำด้วยความรู้สึกตัวอย่าทำแบบหลงลืมตัวอย่างเกาจนหนังถลอกเนี้ยเกาด้วยความหลงลืมตัวนะตอนตื่นอยู่ต้องมีสติแต่ตอนหลับเนี่ยสติมันไม่ได้ทำงานสมบูรณ์อย่างตอนตื่นนะบางทีร่างกายมันคันร่างกายมันเกาจิตก็ห้ามมันไม่ได้นะสั่งมันไม่ได้มันเกาจนหนังถลอกได้เหมือนกันนะมันคนละแบบกันนี่เราพยายามรู้สึกตัวให้มันเคยชินที่จะรู้สึกตัวแล้วความรู้สึกตัวจะไม่ใช่ของยากอีกต่อไปเมื่อ30 ปีก่อนนะที่หลวงพ่อพาเพื่อนเข้าวัดนะครูบาอาจารย์ออกปากเลยว่าพวกนี้ไปรวมตัวกันมาได้ยังไงเยอะ10 คนท่านว่าเยอะแล้วนะเพราะยุคนั้นคนรู้สึกตัวไม่ค่อยมีแต่คนภาวนาเนี่ยมีเยอะคนเข้าวัดนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ยมีเยอะมหาศาลเลยแต่ละวัดมีเป็นร้อยบางวัดมีหลายร้อยเลยวันหนึ่งนะแต่คนที่ทำไปแล้วรู้สึกตัวได้นะมีนับตัวได้เลยคนที่บรรลุมรรคผลมันถึงน้อยส่วนคนที่ไปเป็นเทวดาเฉยๆนะมีเยอะอยู่พวกเข้าวัดทำบุญจิตใจเป็นกุศลอะไรเงี้ยตายไปก็ไปเป็นเทวดาได้อย่างพวกเรานะส่วนหนึ่งก็จะไปเป็นเทวดาพวกชั่วมากๆความชั่วให้ผลตอนจะตายมันเคยชินจะชั่วมันชั่วขึ้นมาอย่างบางคนเป็นคนอาฆาตมากเลยไปใจคิดถึงอะไรขึ้นมาแล้วอาฆาตคุมไม่อยู่เลยอยากฆ่าอย่างเงี้ยตอนตายนะไปตายด้วยจิตดวงนั้นยังไงก็ตกนรกไปนะไม่ดีห้ามมันไม่ได้เพราะว่ามันเคยชินที่จะโกรธนะหรือบางคนเคยชินที่จะโลภตายไปไม่เป็นเปรตห้ามมันไม่ได้งั้นพยายามพัฒนาความเคยชินนะที่จะรู้เนื้อรู้ตัวสร้างความเคยชินใหม่นะเขาเรียกอะไรนะนิวอะไรนะเดี๋ยวนี้นิว normal ใช่ไหมเราเป็น normal ของเราคือรู้ตัวนะหลวงพ่อทำได้นะตั้งแต่เป็นโยมทำอะไรก็รู้สึกตัวไปเรื่อยโมโหก็รู้นะไม่ใช่ไม่โมโหโกรธก็รู้เลยอยากมาหักคอมันแล้วรู้ว่าอยากแต่เลยไม่เคย
ไปตีใครสักทีหนึ่งตอนเรียนประถมเพื่อนมันมาขโมยยางลบหลวงพ่อไปเราก็ต่อว่ามันบอกให้เอามาคืนนะมันแก้ปัญหาด้วยการท้าชก ดูคนละเรื่องเลยนะมึงขโมยยางลบเราไปแล้วมาท้าเราชกอีกนะเราก็ตกลงกะสบายอยู่แล้วไอ้นี่เล็กกว่าเรานะดูท่าทางตัวมันเล็กกว่าเรานัดกันไปชกเรียนอยู่วัดพระพลาชัยเราไม่ชกที่วัดพระพลาชัยนะเดี๋ยวครูเห็นไปท้าชกกันที่วัดเทพศิรินทร์วัดเทพศิรินทร์ตอนนั้นคนไม่เยอะเหมือนยุคหลังนี่นะยุคหลังนี้มีงานศพคนเยอะแยะไปหมดเลยไปชกกันข้างสระเต่ามีสระน้ำมีเต่าอยู่เยอะแยะเลยน้ำเขียวอือเลยนะถึงเวลาจะชกกันจริงนะเราชกไม่ได้สงสารมันกลัวมันเจ็บนะมันก็ชกเราก็หลบได้บ้างหลบไม่ได้บ้างนะแล้วเสร็จแล้วมันก็หายโมโหมันก็เอายางลบมาคืนนะ ถ้าเราจะชกมันจริงๆนะทำไม่ลงนะสงสารกลัวมันเจ็บทุกวันนี้ไม่รู้มันไปไหนแล้วนะแต่หลวงพ่อก็มีความสุขอยู่แล้วตอนนี้ไปชกกับเขาตอนนั้นนิสัยคงเคยชินไม่พอใจใครก็ไล่ชกไปเรื่อยๆคงจะมีประวัติอยู่บางกวางมีอะไรงั้นแล้วมีเกียรติประวัติสร้างความเคยชินใหม่เคยชินที่รู้สึกตัวทำอะไรก็รู้สึกทำอะไรก็รู้สึกอย่างหลวงพ่อนะไม่ค่อยทำข้าวของแตกมันทำอะไรมันก็รู้สึกอยู่นะแต่ตอนแก่เนี่ยบางทีมือมันคอนโทรลได้ไม่สมบูรณ์เหมือนแต่ก่อนนะทีมือมันหลุดมือมีเหมือนกันนานๆทีหนึ่งหกล้มก็เคยหกล้มนะเดินปกติไม่หกล้มหรอกมีวันหนึ่งเดินมาที่ศาลาเนี่ยมาทางถนนนี่แหละหมามันคึกหมาในวัดมันคึกมันวิ่งชนหลวงพ่อแล้วมันวิ่งชนเก่งนะมันวิ่งชนตรงข้อพับทั้งสองข้างเลยเท้าเราหลุดจากพื้นลอยกลางอากาศหลวงพ่อรู้สึกตัวทุกช็อตนะพอตัวลอยขึ้นมาเนี่ยหลวงพ่อรวบผ้าสบงก่อนไหนๆจะหกล้มแล้วต้องไม่โป๊ะนะดูมารยาทงามขนาดนั้นนะทั้งที่อยู่กับพวกพระด้วยกันนี่แหละนะถึงโป๊ะเขาก็เฉยๆแล้วนี่เรารวบแล้วก็ลงพื้นม้วนแบบยูโดเคยหัดนะก็ไม่เป็นไรนะไม่มีอันตรายอะไรสติมันทำงานเร็วมีอยู่คราวหนึ่งขับรถพาคุณแม่ไปตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะเดี๋ยวจะว่าพระขับรถพระพายายชีไปเที่ยวไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่ได้บวชขับรถพาคุณแม่ไปดูนกปักหังนกปักหังมีวัดอะไรอยู่ที่วัดอะไรหลวงพ่อลืมชื่อไปแล้วเดี๋ยวนี้วัดนั้นเขาไล่นกไปหมดแล้วนะเขาทนนกไม่ไหวนกมันขี้เต็มวัดขับรถไปถนนบ้านนอกไม่ค่อยมีรถวิ่งสบายที่เจอสะพานบ้านนอกนะสะพานหัวตัดแบนๆใครเคยเห็นไหมสะพานกรุงเทพมันจะโค้งตลอดใช่ไหมนี่สะพานขึ้นไปถึงปุ๊บข้างบนนี้ตรงๆอะแบนๆรถเนี่ยวิ่งมาเต็มที่นะรถลอย4 ล้อเลยรถลอยอยู่กลางอากาศเลยหัวเนี่ยขึ้นไปชนหลังคารถไปชนเพดานมันมองลงไปข้างหน้าเนี่ยพ้นสะพานไปไม่ไกลนะเป็นโค้งหักศอกเนี่ยสติมันทำงานอัตโนมัติหมดเลยนะหลวงพ่อเหยียบเบรกเต็มเหนี่ยวเลยกลางอากาศนะลดเกียร์ลงเกียร์1เลยนะในชั่ววูบนั้นทำได้นะพอรถกระแทกพื้นเนี่ยไม่เบรกแล้วปล่อยนะ
ปล่อยรถมันก็คลืดไปดังลั่นเลยมันโดนเกียร์ถ่วงพอใกล้ๆถึงทางเลี้ยวก็แตะเบรกค่อยๆเลี้ยวได้เนี่ยสติที่เราฝึกไว้ดีแล้วนะอุบัติเหตุเกิดขึ้นยังพอช่วยตัวเองได้เหมือนหลวงตามหาบัวท่านก็เคยเล่ารถมันคว่ำท่านบอกรถมันพลิกท่าไหนเนี่ยท่านรู้หมดเลยตอนนั้นหลวงพ่อยังเป็นโยมอยู่นะแล้วก็นึกมันเป็นไปได้เหรอจนตัวเองมีปัญหาเรื่องรถเนี่ยก็เลยเข้าใจท่านก่อนหน้านั้นเคยฟังหลวงพ่อพุทธานิโยวัดป่าสารวันเป็นครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อท่านชอบสอนว่าให้ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดให้มีสติท่านสอนอย่างนี้เรื่อยๆเจอทีไรก็พูดแต่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดสอนอยู่แค่นี้เป็นส่วนใหญ่นะท่านเคยเล่าให้ฟังว่าท่านนั่งรถไปแล้วรถมันนั่งรถตู้นะรถมันตกเหวถลายลงไปคนก็ร้องวีดว้ายให้หลวงพ่อช่วยนะก็ไปกับหลวงพ่อหลายคนนะทางรถนะท่านบอกรถมันพุ่งลงไปท่านเห็นต้นไม้ขวางหน้าอยู่ท่านบอกพอรถจะชนต้นไม้นะจิตท่านมันมีสมาธิอยู่รถมันหลบต้นไม้รถมันโยกหลบต้นไม้ไปพอหลบไปวิ่งไปอีกนิดนึงเจออีกต้นหนึ่งแล้วมันก็หลบไปหลบมาอย่างเงี้ยท่านบอกไอ้ต้นสุดท้ายเนี่ยท่านหมดแรงแล้วนะสติสมาธิท่านหมดกำลังแล้วเลยชนมองไม่เห็นท่านบอกอย่างนี้ต้นสุดท้ายมองไม่เห็นรถเลยชนแต่ว่ารถมันเบาแล้วลงมาข้างล่างแล้วนะก็ไม่มีใครเป็นอะไรเนี่ยจิตที่มันฝึกไว้ดีแล้วนะสติทำงานอัตโนมัตินะเคยชินที่จะมีสติงั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นจะไม่ตกใจร้องวีดว้ายกระตู้วูพวกเราก็มีนะในห้องนี้มาเปล่าวันนี้ไม่เห็นขับมอเตอร์เวย์นี่แหละขับรถอยู่มอเตอร์เวย์นี่แหละแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเลยจำไม่ได้แล้วรถมันหมุนนะจิตมันถอนตัวมาเป็นคนดูนะมีสตินะไม่ตกใจนะเห็นรถมันหมุนไปนะแล้วมันก็หยุดมันไม่ทันจะชนกับใครนะเขาบอกเขาเห็นผลของการภาวนาเลยการที่เจริญสติคอยรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เนี่ยพอเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยสติมันทำงานอัตโนมัติมันเคยชินที่จะมีสติขึ้นมามันก็มีสติในยามฉุกเฉินพอมีสติแล้วสมาธิก็เกิดใจมันก็ตั้งมั่นมีสมาธิเกิดปัญญาก็เกิดรู้ว่าตอนนี้ควรจะทำยังไงควรจะแก้ปัญหายังไงอย่างหัวกำลังจะโขกผนังรถด้านนี้นะหัวกำลังโยกไปแล้วจะโขกแล้วก็หลบซะหน่อยนึงนะแทนที่หัวแตกก็กระแทกเบาๆอะไรเงี้ยนะมันทำงานอย่างนี้นะมันทำงานอัตโนมัติงั้นพวกเราพยายามฝึกไว้ไม่ใช้ได้ทั้งทางโลกใช้ได้ทั้งทางธรรมในทางธรรมถ้าไม่มีสติเราจะไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาในทางโลกถ้าเราขาดสตินะเราก็ไม่มีเครื่องป้องกันตัวเองนะสติเหมือนโล่ป้องมีโครงโบราณนะอาจแกล้วกลางสนามรบแกล้วกล้าสามารถป้องกันตัวเองได้เพราะมีสติสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่ออยู่กับโลกก็จำเป็นอยู่ในทางธรรมก็จำเป็นประโยคที่ว่าสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนะครูอาจารย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อคือหลวงปู่เทศท่านสอนว่าสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อหลวงพ่อเลยเห็นคุณค่าของสติมากนะพยายามจะมีสติเรื่อยๆวิธีฝึกก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้สภาวะนะเช่นหลวงพ่อชอบดูจิตหลวงพ่อก็ดูจิตใจตัวเองไปเรื่อยสุขขึ้นมาก็รู้ทุกข์ขึ้นมาก็รู้ดีขึ้นมาก็รู้ชั่วขึ้นมาก็รู้เรารู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเนี่ยบ่อยๆ
ต่อไปความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นเราก็รู้ได้โดยไม่เจตนาจะรู้ตรงที่รู้แล้วเราไม่ได้จงใจจะรู้นั่นแหละสติตัวจริงมันเกิดละนะแต่ถ้าเราไปนั่งเฝ้าอยู่นะแล้วรอดูว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นในใจเราไปนั่งจ้องไม่มีอะไรเกิดไม่เฉยๆอันนั้นไม่ใช่วิธีฝึกนะวิธีฝึกก็คือปล่อยให้จิตทำงานไปแล้วเรามีสติไปเราคอยอ่านจิตตนเองไปที่หลวงปู่ดูลบอกว่าอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองนะอ่านจิตใจตนเองตอนนี้มีความสุขก็รู้มีความทุกข์ก็รู้ดีก็รู้โลภโกรธหลงก็รู้บ่อยๆไปต่อไปพอมีความรู้สึกอะไรแปลกปลอมขึ้นมาในจิตนิดเดียวเท่านั้นนะสติจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติมันจะระลึกรู้ได้โดยอัตโนมัติไม่ได้เจตนาจะรู้เลยถ้าเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อถ้าอย่างเป็นพวกพระพวกทิศอะไรเนี่ยจะได้ยินหลวงพ่อสอนเรื่อยๆว่าตราบใดที่ยังไม่สามารถมีสติอัตโนมัติไม่สามารถมีสมาธิอัตโนมัติไม่สามารถมีปัญญาอัตโนมัติยังเรียนไม่จบหลักสูตรนะยังไม่ใช่ลูกศิษย์ตัวจริงของหลวงพ่อหรอกนะเรียนได้แค่ผิวเผินต้องเรียนจนสติอัตโนมัติเกิดสมาธิอัตโนมัตินะอัตโนมัติเกิดนะปัญญาอัตโนมัติเกิดถึงจะเรียกว่ามีกลืนนะคุยได้ว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสติอัตโนมัติเนี่ยก็อยู่ที่การฝึกนะรู้สภาวะอย่างถ้าเราจะฝึกทางนามธรรมเนี่ยสภาวะอะไรเกิดขึ้นในจิตใจคอยรู้ไปเรื่อยๆอย่าหลงอย่าลืมมันไปนะคอยรู้มันบ่อยๆมันโมโหก็รู้มันฟุ้งซ่านก็รู้มันสงสัยก็รู้มันเป็นยังไงก็รู้หัดรู้บ่อยๆพอจิตมันจำสภาวะที่ปรุงแต่งขึ้นมาได้นะต่อไปพออะไรปรุงขึ้นมาสติก็เกิดหมดแล้วเกิดอัตโนมัติไม่ถนัดดูจิตก็ดูกายนะหายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้ยืนก็รู้เดินก็รู้นั่งก็รู้นอนก็รู้ต่อไปนะพอร่างกายขยับเนี่ยมันรู้เองสติจะเกิดเองเพราะสติมันเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่นจิตจำสภาวะได้แม่นเพราะหัดรู้สภาวะบ่อยๆสภาวะของรูปธรรมเช่นเนี่ยขยับขยื่นเนี่ยคอยรู้สึกเรื่อยๆไม่ใช่ทำอะไรนะลืมเนื้อลืมตัวแค่ขี้ฟันอะไรทำเรื่อยเปื่อยไม่รู้เนื้อรู้ตัวอย่างนั้นอีกกี่ชาติสติก็ไม่เกิดนะถ้าเราเคลื่อนไหวอะไรเราคอยรู้สึกนะเห็นร่างกายมันทำงานแค่เห็นนะอย่าไปเพ่งนะเอาแล้วจะกระดิกกระดิกแล้วเนี่ยอย่างนี้สติไม่เกิดหรอกมันเคร่งเครียดนะมันเป็นมิจฉาสติมิจฉาสมาธิไปหมดมิจฉาสติมีนะไม่ใช่ไม่มีนะถ้ามิจฉาสมาธิเนี่ยมันไม่มีสติมันก็เป็นมิจฉาสมาธินะมิจฉาสติมันไปเพ่งไปจ้องนะจมอยู่ในอารมณ์ต่างๆโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวไปเพ่งอยู่อย่างไปเพ่งท้องอยู่อะไรนะก็ได้สมาธิเหมือนกันนะแต่ว่าไม่มีคุณภาพนะสติที่ดีนะคือสติปัฏฐานสติที่รู้กายสติที่รู้ใจถึงจะเรียกว่าสัมมาสติถ้าสติรู้อย่างอื่นไม่เรียกว่าสัมมาสติอันนี้หลวงพ่อไม่ได้พูดเองเพราะพระพุทธเจ้าสอนสติปัฏฐานสูตรเวลาสอนถึงสัมมาสติเนี่ยท่านพูดถึงสติปัฏฐานสี่เพราะฉะนั้นสัมมาสติคือการเจริญสติปัฏฐานสี่รู้กายรู้เวทนารู้จิตของเราไปนะเนี่ยสามัญในเบื้องต้นสุดท้ายจะเข้าไปรู้ธรรมเพราะฉะนั้นเราพยายามรู้สึกกายก็ได้เห็นกายหายใจใจเป็นคนดูกายยืนเดินนั่งนอนใจเป็นคนดูนะกายยิ้มหวานใจเป็นคนดูใจหน้าบึ้งนะกายหน้าบึ้งใจเป็นคนดูนั้นคอยดูไปอย่างเงี้ยตอนหลวงพ่อเป็นโรคปากเบี้ยวนะเป็นอัมพฤกษ์หมอบางท่านก็บอกให้หลวงพ่อทำกายภาพหลวงพ่อยักคิ้วสิหลวงพ่อไม่เคยยักคิ้วหลวงพ่อทำหน้าบึ้งสิหลวงพ่อทำไม่เป็นนะทำหน้าเด๋อมากกว่าหน้าบึ้งนะให้หลวงพ่อแยกเขี้ยวยิงฟันอะไรเงี้ยเราก็ทำไม่เป็นเราไม่เคยชินที่จะยักคิ้วหลิวตาทำตาถลนตาเหลือกอะไรนะฝึกยากมากเลยนะฝึกลำบากสุดท้ายก็ทำเป็นนะฝึกไปหลายวันเริ่มยักคิ้วได้แล้วต่อไปถ้ามีคิ้วนะจะยักให้ดู
ก็เคยชินที่จะมีจริยวัตรมีอากัปกิริยาของพระยักคิ้วหลิวตาแลบลิ้นปลิ้นตาอะไรมันไม่ใช่เรื่องของพระเราเคยชินอย่างเนี้ยมันก็เป็นอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเราคอยรู้สึกในร่างกายนะถ้าต่อไปสติจะเกิดถ้าคอยรู้สึกถึงความรู้สึกต่างๆที่ผุดขึ้นมาในใจเรารู้สึกเฉยๆอย่าไปบังคับต่อไปสติก็จะเกิดนะสติเกิดจากจิตจำสภาวะได้สภาวะจะเป็นรูปธรรมก็ได้นามธรรมก็ได้ตัวที่เกิดขึ้นก็สติตัวเดียวกันนั่นแหละพอมีสติแล้วเนี่ยนะแนะนำนะรู้จิตได้ให้รู้จิตรู้จิตไม่ได้ถึงจะรู้กายถ้ารู้อะไรก็ไม่ได้ก็ทำสมถะไหว้พระสวดมนต์ไปหายใจเป็นพุทธบูชาไปนะทำอย่างนั้นไปงั้นถ้าดูจิตได้ก็ดูจิตมันทำงานไปเห็นมันสุขมันทุกข์มันดีมันชั่วนะก็ดูมันไปต่อไปทุกครั้งที่เราเห็นนะจิตมันทำงานสติก็เกิดเองตรงที่เราเห็นจิตมันเคลื่อนไปจิตก็ตั้งมั่นเองนะแล้วก็ต่อไปปัญญามันก็เกิดเองมันก็จะเห็นเลยรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายล้วนแต่ไม่เที่ยงรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายล้วนแต่เป็นทุกข์เป็นภาระเป็นของถูกบีบคั้นรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้เป็นไปตามเหตุไม่ใช่ตามที่เราสั่งเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะไม่ใช่ตามที่เราสั่งมีคำอยู่สองคำนะคำว่าเหตุปัจจัยนะเหตุก็เป็นปัจจัยชนิดหนึ่งนะสิ่งที่เรียกว่าเหตุจริงๆในทางปริยัตินะก็มีหกอย่างโลภะโทสะโมหะโลภะโทสะโมหะส่วนปัจจัยหมายถึงตัวแปรตั้งก็มีทำให้เกิดตัวแปรตามมาเปลี่ยนไปมี23อย่างไม่ต้องเรียนเนี่ยนะเรียนของปัจจุบันที่ใจของเรานี่แหละไปยักหน้าซิยิ้มหวานยิ้มหวานไม่ได้บอกให้สายหน้าบอกให้ยิ้มหวาน นี่แสดงว่าใจลอยได้ยินหลวงพ่อพูดสายหน้าหลายทีแล้วพอหลวงพ่อบอกยิ้มหวานก็ อย่างนี้เคยชินที่จะสายหน้าพอได้ยินให้ยิ้มหวานนั้นนึกว่าให้สายหน้าหรืออ่านใจตัวเองขณะนี้สุขหรือทุกข์อะไรเงี้ยก็แค่รู้แค่ดูไปนะดูมันเคลื่อนไหวดูมันเปลี่ยนแปลงสุดท้ายศีลก็เกิดสมาธิก็เกิดปัญญาก็เกิดวิมุตติก็เกิดนะค่อยๆฝึกเท่านี้พอต่อไปส่งกันบ้านหมายเลข15ครับส่งการบ้านครั้งที่3รายงานการปฏิบัติเวลาทำในรูปแบบรู้สึกมีสมาธิมากขึ้นเวลาดูจิตในชีวิตประจำวันรู้สึกเกิดสติอัตโนมัติบ่อยขึ้นกว่าเดิมรู้สึกสติที่เกิดขึ้นเป็นกลางมากขึ้นไม่ไปดับดูสภาวะได้เห็นกายเคลื่อนไหวทำงานได้เองได้เห็นกิเลสเกิดดับเกิดขึ้นเองบังคับไม่ได้สภาวะที่เห็นบ่อยๆหลงคิดตัวกูเทียบเขาเทียบเราอิจฉาโลภคำถาม 1. สิ่งที่ผมกล่าวมาข้างต้นผมเข้าใจถูกไหมครับมีอะไรต้องเพิ่มหรือยังติดตรงไหนไหมครับ 2. ถูกเป็นบางอย่างนะมีไม่ถูกอย่างหนึ่งอย่างร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยเพราะจิตมันสั่งนะจิตเป็นคนสั่งแต่ว่าจิตใจมันจะสุขจะทุกข์จะดีจะชั่วอะไรเนี่ยเราสั่งมันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าสั่งไม่ได้หมดแต่ว่ามันไม่อยู่ในอำนาจบังคับเราอย่างร่างกายเนี่ยสั่งได้แต่สั่งได้ชั่วคราวถึงจุดหนึ่งบางทีก็สั่งไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่างถ้าเราบอกว่าร่างกายเป็นของที่สั่งไม่ได้นะมันพูดจำไปนิดนึงนะมันสั่งไม่ได้ในภาพสุดท้ายภาพรวมอย่างสั่งไม่ให้แก่เนี่ยสั่งไม่ได้สั่งไม่ให้เจ็บเนี่ยไม่ได้สั่งไม่ให้ตายไม่ได้แต่ถ้าสั่งให้ยืนเดินนั่งนอนอย่างเงี้ยยังสั่งได้อยู่นะค่อยๆดูไปที่ภาวนามาถูกแล้วล่ะที่เห็นนะถูกนะ
ตอนนี้สตินะก็ฟ่องไวขึ้นแล้วล่ะสมาธิก็ดีขึ้นแต่ขณะนี้จิตไม่ตั้งมั่นนะจิตไม่เข้าฐานตรงนี้ดูออกไหมดูออกไหมถ้าดูออกพยักหน้าถ้าดูออกก็ใช้ได้เอาข้อ2โรคกลัววิตกกังวลที่ผมเป็นอยู่เป็นเครื่องขัดขวางการภาวนาของผมไหมครับวิตกกังวลนะก็รู้ว่าวิตกกังวลนะรู้ด้วยความเป็นกลางไม่ขัดขวางหรอกอย่างพวกวิตกจริตนะอะไรก็วิตกตกกังวลไปหมดเลยนะวิตกจริตมันเป็นพวกชอบคิดวิตกพวกตรึกแต่เราอย่างนี้เรียกวิตกกังวลใช่ไหมวิตกกังวลมันวิตกกังวลขึ้นมาเนี่ยถ้าเหตุของมันยังอยู่ห้ามมันไม่ได้นะอย่างเราทำธุรกิจเงี้ยแล้วลูกค้าโกงเงินเราไปเงี้ยจะห้ามไม่ให้เราวิตกกังวลเนี่ยห้ามไม่ได้หรอกแต่ว่าวิตกกังวลแล้วเนี่ยเรามีสติรู้ทันเป็นกลางกับมันพอเป็นกลางกับมันแล้วใจมันมีสมาธิมันจะเกิดปัญญาหารูทางแก้ปัญหาได้นะงั้นพยายามแยกค่อยๆดูค่อยๆฝึกไปเพราะฉะนั้นความวิตกกังวลเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยกับคนที่ภาวนาไม่เป็นแต่กับคนภาวนาเป็นมันก็คือเครื่องมือในการฝึกตัวเราเองอีกอย่างหนึ่งนะอย่าไปเกลียดมันมันคือครูของเราหมายเลข30ครับ2 ปีที่แล้วเคยมาอยู่วัดวันธรรมดาหลวงพ่อบอกว่าใจลอยอยู่3 วันวันก่อนกลับหลวงพ่อบอกว่าได้แล้วคำถามปัจจุบันปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างต้องทำอะไรต่อ ปฏิบัติเป็นยังไงก็ต้องดูด้วยตัวเองวินยูชนต้องรู้ด้วยตัวเองนะไม่ใช่รอถามคนอื่นนะอย่างกี่ปีมาเจอหลวงพ่อครั้งหนึ่งมารอถามหลวงพ่อนะมันใช้ไม่ได้ยิ่งไปถามสเปซสปาไปยิ่งอันตรายใหญ่อะไรๆก็สู้โยนิโสมนสิการไม่ได้สังเกตตัวเองไปนะทุกวันนี้อกุศลลดลงไหมกุศลเจริญขึ้นไหมสังเกตมันไปนะถ้าอกุศลมันลดน้อยลงมันเกิดยากขึ้นกุศลมันเกิดได้ง่ายขึ้นเกิดได้บ่อยขึ้นมันก็เป็นการวัดว่าเรามีพัฒนาการนะอย่างตอนนี้ใจหนีไปคิดหรือเปล่าดูออกไหมเนี่ยใจมันหนีไปคิดเราก็รู้ว่ามันหนีไปคิดนะใจก็ยังล่องลอยเก่งนะยังฟุ้งซ่านเก่งอยู่เพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่จะอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ต้องมีเครื่องอยู่แล้วเวลาเรามีเครื่องอยู่เนี่ยพอจิตเราหนีไปจากเครื่องอยู่เราจะรู้ได้เร็วประเภทหลงปั๊บหลงปุ๊บรู้ปั๊บหลงปุ๊บรู้ปั๊บเลยสติจะถี่ยิบขึ้นมานะสุดท้ายจิตมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาได้อย่างตอนนี้ใจลอยไปอีกหรือยังดูออกไหมเนี่ยหัดดูอย่างนี้เลยนะอยู่กับกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแต่อย่าเพ่งขณะนี้เพ่งอยู่นะมันอึดอัดมันจะแน่นๆ นิ่งๆเนี่ยวิธีดูเพ่งดูไม่ยากหรอกดูหน้าก็รู้แล้วอย่างนี้นะหน้าตาอย่างเงี้ยนะใจลอยหรือยังให้กันบ้านหาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะเรารู้ทันการทำงานของจิตไปเดี๋ยวมันก็หนีไปคิดเดี๋ยวมันก็หนีไปดูเดี๋ยวมันก็หนีไปฟังฝึกอย่างนี้ให้มากๆนะคนต่อไปหมายเลข31ครับตอนนี้ปฏิบัติโดยการนั่งสมาธิพุทโธครั้งละ30 นาที3 ครั้งต่อวันแล้วฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นจิตไม่มั่นคงขอเมตตาหลวงพ่อช่วยชี้แนะทางปฏิบัติที่เหมาะสมต่อไปเนื่องจากปัจจุบันอายุ68 ปีแล้วปฏิบัติมาได้ประมาณ1 ปีแล้วอายุเท่ากันนะแต่หลวงพ่อปฏิบัติมา61 ปีแล้ว
ที่คุณฝึกอยู่ใช้ได้นะที่ฝึกอยู่ดีไม่ได้ไปกดมันไม่ได้ไปเพ่งมันนะแต่รู้สึกมันไปเรื่อยๆงั้นที่ฝึกอยู่ใช้ได้ที่ฝึกอยู่ดีแต่เราอยากให้มันดีเร็วๆมันไม่ได้อย่างใจหรอกนะค่อยๆฝึกไปชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดอยู่แล้วล่ะนะค่อยๆภาวนาไปของคุณภาวนาที่หลวงพ่อบอกว่าดีเพราะว่าไม่เพ่งถ้าเพ่งแล้วใจมันอึดอัดอย่างนี้ใจเป็นธรรมชาติเราก็เรียนรู้มันไปส่วนจะเข้าใจมันเมื่อไหร่ก็แล้วแต่จิตไม่ใช่เรื่องของเราแล้วเรามีหน้าที่ทำเหตุคือรู้สึกตัวแล้วก็เรียนรู้กายเรียนรู้ใจไปนะและที่เหลือเขาเป็นไปเองอนุโมทนาด้วยต่อไปหมายเลข52ครับตอนนี้พยายามใช้วิหารธรรมพุทโธอยู่ครับไม่ทราบว่าที่ปฏิบัติอยู่เป็นอย่างไรบ้างครับขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติเพิ่มเติมด้วยครับจิตมันก็มีกำลังขึ้นนะเราพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆใจมันจะมีกำลังขึ้นสมาธิมันจะดีขึ้นเองแหละแล้วถัดจากนี้เราก็ดูไปอย่างร่างกายเราขยับขยื่นเคลื่อนไหวเราก็รู้จิตใจเราขยื่นเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเราก็รู้นะแล้วพอดูไม่รู้เรื่องแล้วก็กลับมาอยู่กับพุทโธของเราต่ออยู่กับพุทโธให้เยอะๆดูการทำงานเป็นระยะไม่ได้ดูตลอดนะการเจริญปัญญาเนี่ยไม่เจริญตลอดแต่การทำสมถะเนี่ยทำยืนพื้นไว้ก่อนจิตจะได้มีกำลังตอนนี้จิตมีกำลังมากกว่าเก่าเยอะเลยนะดีเชียวละนะก็ดูกายมันทำงานอย่างมือมันขยับเราก็รู้ใจมันไหลไปคิดเราก็รู้นะฝึกดูไปเรื่อยๆใช้ได้ดีหมายเลข63ครับมาส่งการบ้านครั้งที่2ยังหลงบ่อยเห็นราคะเห็นโทสะเห็นมานะเกิดบ่อยขอการบ้านเพิ่มครับก็ไปเห็นบ่อยๆนั่นแหละดีแล้วนะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นหรอกแต่พอเราเจริญปัญญาเห็นสภาวะเกิดดับไปเรื่อยๆเนี่ยจิตมันจะเริ่มหมดแรงตรงนี้เราต้องกลับมาทำสมถะนะกลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาอยู่กับพุทโธของเราไปให้ใจมันแช่มชื่นเบิกบานแล้วก็ไปดูสภาวะต่อนะเวลาเดินก็เดิน2 ขาเดินด้วยสมาธิกับปัญญานะการปฏิบัติของเราก็จะราบรื่นไม่กระโดดกระเดกอย่างตอนนี้ใจเราหนีไปเราก็รู้ว่าใจมันหนีไปนะรู้อย่างที่มันเป็นนะหนีไปอีกแล้วรู้ไหมนะมันไหลไปคิดนะเวลามันไหลไปคิดเราก็รู้สึกเอานะสังเกตไหมใจมันหนีไปคิดบ่อยที่มันหนีไปคิดบ่อยแล้วเพราะว่ามันฟังหลวงพ่อพูดพอฟังแล้วมันต้องคิดไม่งั้นมันไม่รู้เรื่องนะเพราะฉะนั้นใจไปฟังก็รู้ใจไปคิดเราก็รู้เอานะอันนี้สำหรับการปฏิบัตินะถ้าจะฟังให้รู้เรื่องเรียกว่าเรียนเชิงปริยัติก็ต้องฟังไปคิดไปอันนี้ถูกแล้วถ้าฟังเฉยๆแล้วไม่คิดนะจะฟังไม่รู้เรื่องนะสังเกตไหมเราฟังต้องฟังสลับแก่คิดไปเรื่อยๆนะมันถึงจะรู้เรื่องนี่พอรู้เรื่องแล้วเวลาลงมือปฏิบัติเนี่ยไม่คิดเอาแต่รู้สึกเอานะคนละส่วนกันคนละแบบกันงั้นการเรียนปริยัติเนี่ยจะอ่านจะฟังอะไรก็ต้องคิดนะต้องมีความคิดมันถึงจะเกิดปัญญาในภาคปริยัติแต่ในภาคปฏิบัติเนี่ยให้รู้สึกเอาร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกเอาจิตใจหนีไปคิดรู้สึกเอาใช้รู้สึกเอาไปฝึกต่อไปมาได้ดีอยู่หมายเลข65ครับ คำถามวันนี้ส่งการบ้านครั้งแรกที่ผ่านมาฟังธรรมที่หลวงพ่อแสดงผ่าน YouTube แล้วมาที่นี่2 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่3และปฏิบัติโดยการตามดูสภาวะของกายและจิตทันตามสภาวะอารมณ์บ้างไม่ทันบ้างมีสิ่งใดที่หลวงพ่อจะแนะนำเพิ่มเติมให้หนูได้บ้างคะควรจะเพิ่มเรื่องสมาธิขึ้นนะ
ใจมันยังฟุ้งซ่านง่ายอยู่นะเพราะฉะนั้นทุกวันต้องแบ่งเวลาไหว้พระสวดมนต์ไปหายใจไปพุทโธไปอะไรเงี้ยเวลาเราหายใจไปพุทโธไปหายใจเข้าพุทออกโธอะไรเงี้ยเราอย่าหวังว่าจะสุขจะสงบจะดีนะถือว่าตอนนี้เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าแทนที่จะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเรามาบูชาด้วยลมหายใจของเราหายใจออกคิดถึงพระพุทธเจ้าหายใจเข้าคิดถึงพระพุทธเจ้านะคอยทำอย่างนี้เรื่อยๆไปคิดว่าเรากำลังบูชาพระพุทธเจ้าอยู่ส่วนจิตจะดีจิตจะเลวจิตจะสุขจิตจะสงบเป็นเรื่องของจิตขอให้เราได้ปฏิบัติบูชาแค่นี้พอใจแล้วถ้าทำอย่างนี้ไม่นานจิตจะสงบนะจิตจะมีพลังมันไม่ได้ทำเพราะโลภถ้าทำเพราะอยากดีอยากสุขอยากสงบเนี่ยทำเพราะโลภไม่ยอมสงบง่ายหรอกแต่เราทำแล้วเราตั้งใจว่าเป็นพุทธบูชาเนี่ยมันจะสงบง่ายนะพอใจมันมีความสงบมีเรี่ยวมีแรงเราก็ดูสภาวะทั้งหลายเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปสลับกันไปแบบนี้แหละระหว่างสมถะกับวิปัสสนานะค่อยๆฝึกเพราะตอนนี้ใจมันยังฟุ้งเก่งอยู่หมายเลข68ครับมาส่งการบ้านครั้งแรกฟังซีดีที่บ้านจิตติดเฉยโทสะเกิดบ่อยจิตที่ติดเฉยพอมันไม่เฉยเมื่อไหร่โทสะจะขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ติดสมาธิเพ่งชอบเพ่งนิ่งๆอยู่เฉยๆนะพอออกจากสมาธิแล้วนิสัยมันจะร้ายกว่าคนธรรมดากิเลสมันจะคิดดอกเบี้ยมันจะโมโหแรงนะเพราะตอนที่นั่งสมาธิมันสงบเงียบมันสบายไม่มีอะไรรบกวนพอใจมันถอยออกมากระทบอะไรนิดหน่อยมันทนไม่ไหวเหมือนคนซึ่งอยู่แต่ในห้องปลอดเชื้อไม่มีเชื้อโรคเลยออกมาเจอเชื้อโรคนิดเดียวป่วยหนักไปเลยเพราะฉะนั้นเราอย่าไปติดในสมาธิเฉยๆมันไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่หรอกพยายามทำสมาธิที่สบายๆอย่าทำแบบเคร่งเครียดนะรู้เนื้อรู้ตัวไปสบายๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างทำกรรมฐานไปเรื่อยๆถือว่าเรากำลังปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าไม่หวังผลอะไรนะนี่พอเราภาวนาเรื่อยๆใจเรามีสมาธิที่นุ่มนวลอ่อนโยนสบายออกจากสมาธิมาเราก็ดูกายมันทำงานดูใจมันทำงานไปอย่างโทสะมันขึ้นเนี่ยก็ใจมันทำงานเราก็เห็นนะแต่กี้ไม่มีโทสะตอนนี้มีโทสะพุ่งขึ้นมาโทสะนี่เป็นของห้ามไม่ได้เนาะโทสะนี่มาเองโทสะนี่ไปเองเนี่ยเราดูอย่างนี้เรื่อยๆมันก็ได้ปัญญานะค่อยๆฝึกไปอย่าไปฝึกจิตให้มันนิ่งเฉยๆไม่มีประโยชน์มีโทษเยอะนี่ทำให้คนเป็นคนขี้โมโหนะงั้นปล่อยให้จิตมันทำงานไปไหว้พระสวดมนต์ไปเรื่อยๆสงบก็ช่างฟุ้งซ่านก็ช่างดีก็ช่างไม่ดีก็ช่างนะแล้วใจมันจะมีสมาธิที่ดีขึ้นมานุ่มนวลอ่อนโยนเบาสบายพอใจมันมีความสุขความสบายแล้วเราก็ดูกายมันทำงานดูใจมันทำงานไปนะจิตใจไม่เกี่ยวข้องร่างกายก็ไม่ใช่จิตใจความรู้สึกทั้งหลายก็ไม่ใช่จิตใจเราแค่รู้แค่ดูก็เห็นทุกอย่างมาแล้วก็ไปทุกอย่างบังคับไม่ได้นะดูอย่างนี้เรื่อยๆตอนแรกนี่ปรับสมาธิให้ถูกซะก่อนอย่าทำแบบเพ่งๆมันเครียดมันเหนื่อยแล้วมันจะโมโหง่ายนะหมายเลข76ครับคนสุดท้ายแล้วครับทำรูปแบบทุกวันคนไทยหรือคนจีนคนนี้คนจีนครับทำรูปแบบทุกวันมีภาวนาไม่ถูกต้องตรงไหนหรือไม่และบางครั้งรู้สึกไม่ค่อยสบายเพราะมีสิ่งรบกวนขอหลวงพ่อเมตตาให้คำแนะนำที่ภาวนานะถูกต้องถูกเป๊ะเลยภาวนาได้ดีส่วนสิ่งรบกวนนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติห้ามมันไม่ได้เหมือนเราอยู่วัดเนี้ยหลวงพ่อสร้างวัดนะสร้างป่าในป่าเต็มไปด้วยต้นไม้เต็มไปด้วยดอกไม้หอมๆอะไรเงี้ยเพื่อนบ้านก็มาตั้งฟาร์มเลี้ยงไก่นะวัดเราเหม็นไปครึ่งวัดเงี้ย
เราห้ามกลิ่นไม่ได้เราห้ามลมพัดไม่ได้เนี่ยสภาวะที่ไม่ดีที่มันผ่านมาผ่านไปเนี่ยเราก็แค่รู้แค่ดูอย่าไปโมโหมันอย่าไปเกลียดมันมันเป็นสภาวะธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งเหมือนลมพัดกลิ่นดอกไม้มาบ้างกลิ่นขี้ไก่ลอยมาบ้างอะไรนะเราเลือกไม่ได้เราก็แค่รู้แค่ดูด้วยใจที่เป็นกลางไปนะอย่าไปกังวลแล้วสมมติว่าความมืดมันครอบงำเรามากเนี่ยไม่ยากอะไรนึกถึงพระนึกถึงพระพุทธเจ้านะมันก็หายแทนที่เราจะไปนึกถึงความมืดยิ่งนึกถึงก็ยิ่งมืดเพราะใจไปเชื่อมต่อถ้าเราไม่สนใจมันนะเรานึกถึงสิ่งที่ดีงามนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยใจเราร่มเย็นเป็นสุขนะใจเราก็สว่างไสวขึ้นมาพลังมืดมันก็สลายตัวไปมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันงั้นไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปเกลียดมันนะเป็นกลางกับมันแต่ว่าอย่าไปใส่ใจอย่าไปสนใจมันสนใจเข้ามาที่จิตของเราจิตเราไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบนะถ้ามันแก้ไม่หายจริงๆดูแล้วไม่ชอบแล้วมันก็แรงรำคาญอะไรเงี้ยแล้วแทนที่จะดูให้หายให้ใจเป็นปกติมันไม่ยอมหายเรานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงครูบาอาจารย์ไปเลยเป็นการทำสมถะเราแก้ด้วยวิปัสสนาไม่ได้เราก็แก้ด้วยสมถะแก้ด้วยวิปัสสนาเช่นใจมันกังวลว่าความมืดมันมาใจกังวลเรารู้ว่ากังวลมันจะขาดปั๊บเลยความกังวลดับความกังวลดับจิตก็สงบเบิกบานขึ้นมาความมืดก็สลายไปอันนี้เราแก้ด้วยวิปัสสนานะแต่ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เราใช้สมถะนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงด้วยใจที่สบายใจที่อ่อนโยนถ้าเรานึกอย่างนี้ได้ใจเรามีสมาธิเกิดขึ้นปุ๊บสิ่งชั่วร้ายก็สลายไปเองไม่ต้องกลัวหรอกเราภาวนาดีนะมารมันก็ต้องผจญแล้วถ้าเราภาวนาผิดมารไม่ผจญเราหรอกมารมันหัวล้อย่อเรานะแต่อย่างเงี้ยมาก็มาได้เธอก็ไปได้อยู่ที่ใจเราต่างหากเป็นกลางกับมันนะถ้าใจไม่เป็นกลางก็คิดถึงพระพุทธเจ้าไปวันนี้สมควรแก่เวลานะชั่วโมงหนึ่งพอดีเป๊ะเลยหลวงพ่อออกมาเทศก่อน5 นาทีนะนี่ก็เลิกก่อน5 นาทีอย่าลืมเขาเรียกอะไรนะเช็คเอาท์นะเช็คเอาท์ด้วยนะแล้ววันนี้มีผู้ช่วยสอนมีใครบ้างพวกเราอยากเรียนในรายละเอียดเพิ่มเติมก็ถามกับท่านเหล่านี้อย่าไปเรียนซีซัวส่งเดชนะเรียนมั่วๆไม่ได้บางคนมันโกหกเรานะภาวนาไม่เป็นหรอกแต่ว่ามันมีมิจฉาสมาธิมีฤทธิ์มีเดชมันเที่ยวถ่ายจิตเราอย่างโน้นอย่างนี้ถ่ายอดีตถ่ายอนาคตเราอะไรเงี้ยเราก็ไปตื่นเต้นยินดีพอเขามาสอนกรรมฐานเราตัวเขายังทำไม่เป็นเลยนะงั้นอย่างพวกผู้ช่วยสอนที่หลวงพ่อชี้ให้ตะกี้เนี่ยพวกนี้ภาวนาได้หลักแล้วนะไม่พาเราหลงทางหรอกนะแล้วแต่ละคนที่เห็นอยู่นี้ก็ไม่ใช่พวกแสวงผลประโยชน์อะไรถ้าเป็นพวกแสวงผลประโยชน์เราก็อย่าไปเชื่อมันนะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของสะอาดหมดจดพระพุทธเจ้าแจกธรรมะให้เราฟรีถึงได้ชื่อว่าภควโตผู้จำแนกแจกธรรมนะถ้าใครเอาธรรมะพระพุทธเจ้าไปขายหาผลประโยชน์อะไรเนี่ยไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าที่แท้จริงหรอกนะงั้นเราก็ต้องรู้จักเลือกนะไม่ใช่ไปเรียนว่าบอกเขาแตกอะไรมาจากใครก็บอกเรียนมาจากกัลยาณมิตรอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าใครที่แท้เป็นปาปมิตรไม่ใช่กัลยาณมิตรมิตรที่พาเราบาปพาเราผิดใครที่ไม่คิดจะคุยกับผู้ช่วยสอนก็เชิญออกไปเลยนะเชิญออกไปได้ใครจะอยู่คุยกับผู้ช่วยสอนก็ดูว่าผู้ช่วยสอนเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปตรงนั้นเท่าที่เราสนใจเราสนใจคนไหนเราก็เรียนกับคนนั้นนะจริตนิสัยคนไม่เหมือนกัน